สเปคทำไมเพื่อนทำกันไม่เห็นเยอะเลยแบบวิเคราะห์อ่ะโอเคมันจะไปว่ายน้ำเหรอครูตกก็ตกน้ำท่วมรอการระบายวันนี้ชอบไหมแบบเนี้ยเป็นไงคะชอบไหมวันเนี้ยชอบไหมสงสารเด็กกันนะคะฝรั่งเดินด้วยเขาไล่ลอยมาเด็กเราตกใจคิดว่าเป็นอะไรรู้ไหมอันนี้ก็ต้องให้สามีมารับค่ะอันนี้ไม่มีสามีค่ะอ่อนแอไหมอันนี้ไม่มีสามีเลยก็ต้องไปคนเดียวโหนี่เกือบเข้าห้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็แห้ง
แบบเนี้ย น้ำที่อยู่บนถนนนะครับเป็นน้ำที่มาจากข้างบนฟ้าแล้วก็มาจากท่อนะครับจะพูดจะเลิกได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและของความร่วมมือนักเรียนทุกคนนะครับไม่เล่นน้ำนะครับไม่เล่นน้ำขอให้นักเรียนอยู่บนที่ที่ไม่มีน้ำนะครับอาจจะเป็นน้ำตกน้ำหรือเป็นโรคภัยที่มาจากน้ำก็ได้นะครับดังนั้นขอความร่วมมือนักเรียนทุกคนนะครับให้ออกจากที่แช่น้ำอยู่นะครับแล้วอยู่บนที่แช่เพราะว่าน้ำที่มานะครับมาจากท่อน้ำด้วยนะครับมาจากท่อน้ำที่เป็นน้ำผุดด้วยนะครับแล้วก็เป็นจากน้ำฝนตอนนี้น้ำระบายไม่ทันนะครับน้ำรอการระบายอยู่นะครับขอความร่วมมือแล้วโดยทุกคนนะครับไม่มีน้ำนะครับให้อยู่บนที่แห้งนะครับไม่อยู่บนที่เปียกนะครับมันหมดพอดีนะพี่จุฬาหมดพอดีไอ้แก้มไปไม่ไหนเรื่องมารับอะไรไอ้ป้ายน้ำนี่ดูเขาดิเกี่ยวมาเลยเกี่ยวแม่ว่าอัสตาเมสซี่เมสซี่โน่อิสลามอ่ะอาจารย์ไอ้น้ำเขาเปียกนะ